की माहौल मेरे को बहुत खुश लग रहा है कि सारा आप लोग जो मेरे जैसे क्लोज नियर एंड डियर कजन्स है फ्रेंड्स है इस मौका में इकट्ठे हुआ तो बहुत बहुत खुश हुआ आई एम सो हैप्पी ชิงจะทำให้ดีที่สุดนะคะในการเป็นครอบครัวหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมันตลาค่ะขอบคุณค่ะ ਹਰੀਆ ਹਰੀਆ ਕਾ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਮਾਮੀ ਨੂੰ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਮਾਮੀ ਨੂੰ
तेरे संग यारा खुश रंग बहारा, तू रात दीवानी, मैं जर्द सितारा। ओ करम खुदाया है, तुझे मुझसे मिलाया है, तुझ पे मर के ही तो मुझे जीना आया है। ओ तेरे संग यारा खुश रंग बहारा, तू रात दीवानी, मैं जर्द सितारा। ओ तेरे संग यारा खुश रंग बहारा, मैं तेरा हो जाऊं जो तू कर दे इशारा। कहीं किसी भी गली में जाऊं मैं, तेरी खुशबू से टकराऊं मैं, हर रात जो आता है मुझे वो ख्वाब तू। तेरा मेरा मिलना दस्तूर है, तेरे होने से मुझ में नूर है, मैं हूँ सोना सा एक आसमां महताब तू। ओ करम खुदाया है, तुझे मैंने जो पाया है, तुझ पे मर के ही तो मुझे जीना आया है। ओ तेरे संग यारा खुश रंग बहारा, तू रात दीवानी, मैं जर्द सितारा। ओ तेरे संग यारा खुश रंग बहारा, तेरे बिन अब तो न जीना गवारा। छोड़े हैं बाकी सारे रास्ते, बस आया हूँ तेरे पास रे, मेरी आंखों में तेरा नाम है पहचान। ทั้งหลายนี้ก็ขอให้ลูกทั้งสองคนประสบแต่ความสุขความเจริญสุขสมบัติต้องการอะไรขอให้ได้ตามเวลาทุกอย่างนะฮะใครที่เกลียดลูกก็ขอให้เกลียดน้อยลงใครที่รักก็ให้รักมากขึ้น ओ करम खुदाया है, तेरा प्यार जो पाया है, तुझ पे मर के ही तो मुझे जीना आया है। ओ तेरे संग यारा खुश रंग बहारा, तू रात दीवानी, मैं जर्द सितारा। ओ तेरे संग यारा खुश रंग बहारा, मैं बहता मुसाफिर, तू ठहरा किनारा। You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You'll be like heaven to touch.
time love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you. You're just like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love has arrived, and I just thank God I'm alive. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you.เรารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าจะมีเพื่อนคนหนึงเนี่ยกำลังจะแต่งงาน ก็อยากจะมอบช่อดอกไม้นี้นะคะ เป็นการแสดงความยินดีที่เพื่อนคนนี้กำลังจะมีครอบครัวนะคะ ก็ขอเชิญหมอบุตรขึ้นมาอีกรอบหนึงนะคะก็ขอบคุณจริงนะอุตส่าห์ให้ดอกไม้ When you do something wrong, please admit. When you do something right, don't say anything. ก็ครอบครัวเรานะครับ จากครอบครัวเล็กๆและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ที่เรามีวันนี้ได้นะครับ มันไม่ใช่แค่ครอบครัวเราเท่านั้นนะครับ ต้องขอบคุณความรักของน้องทั้งสองคนทำให้ทุกคนในที่นี้มาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับ แล้วก็มอบความรักให้ครอบครัวเราแล้วเราก็แบ่งปันให้ทุกๆคนก็สัก
มีคนนี้เราเรียกว่าเป็นหัวเรือของผมนะครับ35 ปีที่ผ่านมาที่ผมได้ดีทุกวันนี้ส่วนใหญ่ๆเนี่ยก็คือเป็นเพราะผมเดินตามเขานะครับแล้วก็วันนี้ผมดีใจมากขอบคุณมากแล้วก็ในอนาคตถ้าผมมีปัญหาอะไรนะครับผมจะเอามาให้ ไม่ได้คิดว่าจะขึ้นมาพูดนะคะ แต่พอลูกพูดถึงกัน มองแล้วเอามากล่องนึงเอามาทีละแถวทำไม อยากจะบอกให้ลูกให้รู้ว่ามันรักลูกมาก To tell you that my heart is filled with memories of times when you were small, days filled with joy and sorrows. I've loved you through them all. It seems like only yesterday I was watching you run and play. How have you grown up, fallen in love, and are starting a brand new life? I wish joy, love, and many blessings for you and your lovely wife. You have always been very special to me, and forever in my heart you will always be. To my daughter-in-law, I have a few words to tell you that I wanted to tell you on this day how much you mean to me and welcome you with open arms into our family. It was so easy for me to see right from the very start the special way you love my son and kindness in your heart. Thank you for the happiness you have brought into his life. I know that he is really very proud to have you as his wife. Welcome you to our family. Thank you. เห็นแม่พูดให้แล้วก็ขอวิสกี้สักแก้ว วันที่ผมมีความสุขที่สุดในชีวิตเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2519 ที่ผมได้ภรรยาที่แสนดีและสวยไม่สวยหรือเปล่าเนี่ยสวยไหมถ้าสวยก็ตัดผมคุณแม่หน่อยนี่ก็ปี 2519 คุณก็ 44 ปีก่อนแต่เราแต่งงานกันแล้วเมาเนี่ยเมาทันทีมูลไม่มีลูกสักทีมันมีลูกปีที่ 9 ตอนนั้นมีความสุขมากที่สุดในชีวิตตอนที่หมอบอลเกิดแล้วหลังจากหมอบอลได้รับปริญญาเราก็จะร้องใหญ่เมื่อปี2552ก็มีความสุขที่สุดและวันนี้วันหนึ่งที่มีความสุขมากได้นอกจากหมอบอลและได้หมอที่มาเป็นลูกสาวอีกคนหนึ่งแล้วก็ที่มีความสุขมากที่สุดที่มีแขกผู้ใหญ่และมาวันนี้มาอวยพรให้ลูกของเราก็เป็นความสุขมากครับวันนี้ผมขอขอบคุณแขกทุกท่านที่ได้มาร่วมงานวันนี้ได้เกียรติลูกชายผมแต่จริงเอาตัวอย่างของมันนี่แหละเห็นผมว่ามันเสียเดือนมันนะเวลาดุเขาไม่พูดอะไรใช้สายตาพูดแต่ก็กินวิธีอย่างเดียวลูกอันนี้ทุกอย่างก็จะเตรียม ขอบคุณมาก Good evening, everyone. I'm very much honored to have you all in this special and memorable evening of my life. I'm so thankful to Mama and Papa and all Mandala family and friends who have made this day possible. I will try my best to be the part of this warm family. Lastly, I would like to pass on the message to the relatives in India who cannot join us on this day. Namaste ji, Apsaka, Ashirwad, Hamare Sat Ho. Thank you. วันนี้ของผมเนี่ยที่ผมจัดงานนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้จัดเพื่อที่จะเฉลิมฉลองให้กับตัวเองนะครับผมแต่งงานเสร็จตั้งแต่ตอนเช้าแล้วผมทำพิธีต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พวกเราทุกคนในที่นี้ก็คือมนุษย์นะครับมนุษย์ก็คือเป็นสัตว์ที่พิเศษที่สุดในโลกใบนี้เรามีมันสมองที่ดีเรามีความสามารถที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีแต่เราหารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เป็นสัตว์ที่อ่อนแอที่สุดมนุษย์เป็นสัตว์ที่ไม่เข้มแข็งนะครับเป็นสัตว์ที่อ่อนแอเราจะเป็นต้องมีคนที่เลี้ยงดูเรานะครับจนกว่าจะเป็นเด็กต่อแตกจนกว่าจะโตมาได้ถึงขนาดนี้เนี่ยแน่นอนแหละมันต้องมีพ่อแม่ผู้ใช้ที่ใกล้ชิดกับเรามีพี่ป้าน้าอามีลุงมีปู่ย่าตายายมีญาติพี่น้องทุกคนที่คอยเลี้ยงดูเราให้เงินเราสั่งสอนเราอะไรต่างๆจนมาถึงวันนี้นอกเหนือจากครอบครัวแล้วมันไม่ใช่แค่นี้มันต้องมีสังคมด้วยนะครับมันมีหนังสือเล่มนึงที่ผมเคยอ่านแล้วมันก็บอกว่ามันเขียนไว้ในนั้นว่า it takes a community to raise up one child ผมอ่านประโยคนี้เสร็จแล้วผมก็คิดถึงตัวเองเลยว่า35 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีใครที่เป็นส่วนร่วมในชีวิตผมบ้างตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ที่ผมเป็นคนนี้เกิดขึ้นมาวันนี้ในงานนี้นะครับทุกๆรายชื่อที่ผมได้เชิญมานะครับล้วนแต่เป็นคนที่เป็นคอมมูนิตี้ที่เลี้ยงผมขึ้นมาตั้งแต่ผมเด็กตั้งแต่ผมเกิดจนจำความไม่ได้จนถึงตอนนี้เป็นหมอเนี่ยนะครับทุกๆคนเป็นส่วนร่วมในชีวิตผมทั้งหมดวันนี้เด็กคนนี้ที่คอมมูนิตี้นี้เลี้ยงมานะครับมาในวันนี้เพื่อที่จะมาขออนุญาตประกาศว่าเราเลือกผู้ปกครองแล้วและเราอยากจะให้ทุกคนปรบมือตอนรับของพี่งานทำมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราขอบคุณแล้วก็หลังจากนี้จะมีแต่ความสุขนะครับเตรียมพร้อมเต้นและผมพร้อมที่จะเมาแล้วครับतुमको पाया है तो जैसे खोया हूँ कहना चाहूँ भी तो तुमसे क्या कहूँ तुमको पाया है तो जैसे खोया हूँ कहना चाहूँ भी तो तुमसे क्या कहूँ किसी ज़बान में भी वो लफ्ज़ ही नहीं कि जिनमें तुम हो क्या तुम्हें बता सकूँ मैं अगर कहूँ तुम सा हंसी कायनात में नहीं है कहीं तारीफ ये भी तो सच है कुछ भी नहीं फिरा निखरी में वांग पहला तोड़ दी हाय हील विश रखे आवे फोर दी जान कट ला पटोला जिहा बन के पूरी चर्चा अल्लड़े दी टोर दी मेरे पीछे फिरदे ने गबरू ते मैं तेरे पीछे लगी सोहणिया साडी गली तो वेल करके रख मोड़ के तू गड्डी सोहणिया हो खास तेरे